สวัสดีค่ะโค้ชสิตามาแล้วนะคะวันนี้นะคะมามืดนิดนึงนะคะมามืดนิดนึงนะมาแล้วนะคะขอเวลาโค้ช3 นาทีนะคะในการแบ่งปันเพื่อนๆเราสักครู่หนึ่งนะจ๊ะโอเคไหมเห็นไหมมากับลำแสงของจักรวาลเห็นเปล่า มาดูซิใครจะมาดูโค้ดคนแรกนะทักทายกันก่อนเลยนะจ๊ะรอโค้ดแป๊บหนึ่งนะขอโค้ดแบ่งปันสักครู่หนึ่งอ่าว้าวก้มหน้าไปแป๊บเดียวนะคะมากันเร็วมากเลยนะขอเวลาโค้ดแบ่งปันเพื่อนๆเราสักครู่หนึ่งนะคะสวัสดีพี่นันทพัฒน์นะคะน้องอ้อมจ๋านะคะพี่ตาต้ามาเลเซียนะคะคุณจอมแจมนะคะแล้วก็พี่ปุ้ม APN ว้าวน่ารักมากเลยเข้ามาแล้วรู้กติกาด้วยนะคะคุณรู้เทคนิคของจักรวาลแล้วใช่ไหมคะว่าคุณยิ่งให้ยิ่งได้นะขอเวลาโค้ดอีก2 นาทีโค้ดยังไม่ได้แบ่งปันใครเลยก้มหน้าแป๊บเดียวเข้ามาเร็วมากนะคะรอสักครู่นะคะนะขอเวลาโค้ดสักครู่หนึ่งสวัสดีจ้าน้องคล้องจ๋าเดี๋ยวรอโค้ดแป๊บหนึ่งนะลูกวันที่20แล้วกลับถึงบ้านกันหรือยังคะถึงบ้านกันหรือยังนะวันนี้นะคะการตั้งเป้าหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะแต่เราจะตั้งยังไงนะให้มันโดนใจและมีพลังเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามโค้ดเลยนะคะแบ่งปันไปก่อนเลยนะคะกดนะคะก็คือกดนะเรายิ่งให้เรายิ่งได้นะคะขออย่างเดียวอาจจะช้าค่ะวิธีการนะคะคือคุณต้องให้ก่อนค่ะคุณถึงจะได้นะอยากได้สิ่งดีๆต้องให้สิ่งดีๆนะคะแบ่งปันไปเลยรอคนแป๊บนึงนะสวัสดีจ้าน้องพรสวัสดีค่ะพี่ยาวัยมาแล้วครับโอ้โหเหมือนโคสิตานะโคสิตามาแล้วเดี๋ยวพี่ยาวัยมาแล้วครับนะคะเยี่ยมเลยนะคะแบ่งปันนะคะยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ1 ในกฎการดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณนะคะให้ก่อนคุณจะได้นะคะโอเครอโค้ดแป๊บหนึ่งนะขอโค้ดแบ่งปันเพื่อนๆเราสักครู่หนึ่งเพราะว่าหลายกลุ่มเหลือเกินนะคะว่าโค้ดมาตามหน่อยนะคะแป๊บนึงนะคะแวบคุยไม่ถึงสักทีนะโค้ดเป็นคนตลกค่ะสักครู่นะคะนั่นสวัสดีจ้าน้องเดียจ๋าเราโค้ดแป๊บหนึ่งนะคะวันนี้นะคะคุณจะได้ทะลุทะลวงนะคะจะได้รู้ว่าจะตั้งเป้าหมายยังไงดีนะคะเราโค้ดแป๊บหนึ่งใกล้จะจบแล้วนะคะสำหรับโปรแกรมจิต21 วันนะ21 วันนะโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนั่นเองนะคะใกล้จะจบแล้วนะอินไว้ตามเพื่อนๆเข้ามานะคะใครที่อยู่ในกลุ่มไหนนะไปเชิญมานะจ๊ะไปเชิญนะคะมารับฟังข้อมูลดีๆนะคะฟีดออกไปเลยแชร์ออกไปเลยนะคะพวกเราเข้ามากันรวดเร็วมากสวัสดีจ้าพี่ดาวใจจ๋าทันแล้วนะคะวันนี้ทันไลฟ์สดโค้ดแล้วนะคะ
เราไม่เจอกันไลฟ์สดนานมากเลยนะคะพี่ดาวตามดูตลอดเนาะมีความน่ารักทุกคนมากันรวดเร็วมากนะคะกดแชร์กดไลค์ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้รวยค่ะขอให้ทุกสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาหาคุณแบบง่ายดายนะเพราะคุณกำลังบอกและแบ่งปันสิ่งดีๆค่ะปลูกอะไรต้องได้แบบนั้นนะคะปลูกการแบ่งปันเรื่องราวดีๆคุณก็จะได้รับเรื่องราวข่าวดีค่ะของขวัญของฝากอะไรประเภทอย่างนี้เข้ามาแบบง่ายดายเพราะตัวคุณมีจิตที่จะให้เขานั่นเองนะคะเราพูดไม่เป็นไรนะแต่วันนี้เรามีใจที่จะแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะจากเพจของโค้ชสิตานี้นะคะการันตีว่าใครได้ฟังชีวิตเปลี่ยนแน่นอนนะคะที่สำคัญคุณจะได้ตื่นรู้นะคะคุณจะได้ตื่นรู้นะคะกับเรื่องราวปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงกับเจ้าโค้ชคนนี้นะโค้ชสิตานะคะโอเคไหมคะสวัสดีค่ะพี่ปูสวัสดีค่ะคุณนกสวัสดีค่ะคุณปุ๋ยพี่ปุ๋ยนะคะใช่ไหมคะพี่ปุ๋ยหรือพี่ปุ้ยคะดูไลฟ์ครั้งแรกนะคะโอเคคุณแพนนี่น้องแพนนี่นะคะสาวน้อยร้อยร้านนะคะพี่วารุณีทันพอดีค่ะเยี่ยมมากทุกคนเยี่ยมมากเลยนะคะรวดเร็วปานชนีนะคะคุณปอชกุลใช่ไหมคะถ้าคนอ่านผิดขออภัยนะคะน้องอ้อมบอกว่าเพิ่งกลับมาถึงบ้านเลยค่ะหยิบโทรศัพท์มาก็เจอโค้ดเลยพลังเต็มเปี่ยมว้าวนะคะจักรวาลจัดสรรชัดๆเลยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนเลยสวัสดีค่ะพี่อนงสวัสดีค่ะพี่สายสมรโค้ดเห็นนะพี่สายสมรกดไลค์โค้ดเยอะมากนะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีพี่วิมลค่ะสวัสดีคุณธนุชนะสวัสดีคุณธิดารัตน์นะคะพี่นกนะคะรับพลังจักรวาลจากโค้ชสิตาเห็นไหมคะโค้ชปล่อยพลังให้อยู่นะเป็นพลังจักรวาลค่ะกดก็คือกดค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชีวิตทำไมมันเหี่ยวเฉาถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะโอ้ยหมอดูเพิ่งถ่ายมาดวงไม่ดีถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ใครเขาบอกว่าคุณเนี่ยไม่มีวาสนาหรอกถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่รู้จะเอายังไงต่อกับชีวิตแล้วนะคะคุณจงกดไลค์กดแชร์นะคะและตั้งใจฟังนะกับสิ่งที่โค้ชจะแบ่งปันคุณไหนใครในที่นี้นะคะที่ดูคลิปโค้ชสิตาในวันที่1แล้วสวัสดีจ้าน้องโบจ๋ามาแล้วนะคะไหนใครที่ดูคลิปของโค้ชในวันที่1พิมพ์ชื่อเล่นมาให้โค้ชดูหน่อยว่าดูแล้วค่ะวันที่1เป็นยังไงโค้ชอยากให้คุณแบ่งปันนิดนึงนะในฐานะที่เราเนี่ยสนิทสนมกันในฐานะที่เราสนิทสนมกันคุณดูโค้ชในวันที่1แล้วใช่ไหมคะคุณจะเห็นการเป็นของโค้ชในแต่ละวันไม่เหมือนกันนะแกนเซียวเรื่องซ่าเมียหวานตาตึงใจนะคะหรือนะคะซาบซึ้งนะร้องไห้ก็มีนะคะฉะนั้นเนี่ยโค้ชไม่ได้เรียน acting มานะคะสิ่งที่โค้ชทำทั้งหมดมาจากตรงนี้เลยหัวใจล้วนๆประสบการณ์ล้วนๆนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เพิ่งฟังคลิปโค้ชครั้งแรกนะคะคุณนะคะจงรู้ไว้นะคะว่าโค้ชสิตาคนนี้นะคะเรียนรู้นะคะเข้าคอร์สเข้าแคมป์เข้าสัมมนานะคะโอ้โหเรียกว่าลงทุนไปเป็นล้านๆนะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นได้พลังจริงค่ะออกจากคอร์สนะคะได้ประมาณ3 เดือนเราก็กลับมาสู่สภาวะเดิมค่ะโดยที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรค่ะก็เพราะว่าโค้ชไม่รู้การทำงานของกฎจักรวาลค่ะเมื่อโค้ชได้ตื่นรู้นะคะจากการที่เรียนกับครูรุ้งนะคะครูรุ้งครูบัณฑิตนะคะชีวิตโค้ชก็เลยเปลี่ยนไปนะคะเปลี่ยนไปนะคะเปลี่ยนไปมากๆเลยนะไหนเรามาอ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะคะคุณนกบอกว่าน้ำตาไหลตอนขอบคุณร่างกายตัวเองค่ะซาบซึ้งนี่ดูจริงนะคะคุณพี่สายสมรบอกว่าดูถึงวันที่6แล้วค่ะโค้ชสิตาเยี่ยมมากเยี่ยมมากน้องเดียบอกดูแล้วจ้ะพี่อนงบอกดูแล้วค่ะวันที่1ดู2 รอบเลยเพราะคุณสุดยอดมากนะคะโค้ชบอกเลยนะคะว่าใครนะที่มาดูโค้ชสิตาแล้วยังไม่ได้ย้อนดูวันที่1โค้ชบอกเลยว่าคุณจะพลาดมากๆเลยนะใช่ไหมคะต้องถามเพื่อนๆนะคุณพลาดมากถ้าคุณไม่ดูวันที่1สวัสดีค่ะพี่รัตดาวันคุณนกบอกดูถึงวันที่4แล้วนะคะน้องอ้อมบอกว่าดูย้อนหลัง2 รอบเลยค่ะพี่หมอนบอกว่าดูแล้วค่ะหมอนค่ะอ๋อโอเคทุกคนยอดเยี่ยมมากสวัสดีค่ะคุณจุ๊บจิ๊บสวัสดีค่ะโค้ชกำลังถามว่าใครนะที่ได้ดูคลิปโค้ชในวันที่1แล้วคุณรู้สึกยังไงดูครบค่ะวน2 รอบพี่วารุณียอดเยี่ยมนะคะรับปรึกษาและขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิดสวัสดีค่ะมาทันพอดีเลยน้องพรจ๋าน้องพรบอกว่าวันที่1ดูแล้วค่ะปลดล็อกชีวิตตั้งแต่ครั้งที่1เลยค่ะขอบคุณร่างกายแบบเข้าใจอย่างถ่องแท้เยี่ยมมากนะคุณจุ๊บจิ๊บบอกวันที่
ดูถึงวันที่11แล้วค่ะโค้ชคุณสุดยอดมากนะคะก่อนอื่นเลยหลักการที่คุณนะคะจะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณจะได้รับเรื่องราวผู้คนข่าวดีจากการที่คุณเริ่มจากการที่คุณจะต้องให้ค่ะคุณแบ่งปันคลิปนี้ไปนะคะให้กับใครที่เขาอมทุกข์อมเศร้านะไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตวันๆนะคะพร่ำเครียดพร่ำบ่นนะโฟกัสแต่ปัญหาให้เขาได้รู้จักกับโค้ชนะคะและโค้ชการันตีค่ะว่าคุณเนี่ยจะได้ผลบุญนั้นด้วยนะเพราะว่าชีวิตคนคนนั้นจะเปลี่ยนไปจากการดูคลิปของโค้ชอย่างแน่นอนนะคะน้องขอบอกว่าดูแล้วจ้าขอบคุณตัวเองทุกวันเลยค่ะยอดเยี่ยมมากนะคุณนักกมลนะคะสวัสดีค่ะพวกเรากดนะคะหัวใจรัวๆต้อนรับคุณนักกมลนะคะยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวนะคะเสกเงินล้านด้วยความสุขและสนุกบายโค้ชสิตาค่ะนะโค้ชเนี่ยเป็นโค้ชด้าน Wealth and Happy Master นะคะความมั่งคั่งไม่ใช่มั่งคั่งแค่เรื่องเงินค่ะแต่สิ่งที่คุณจะได้จากโค้ชนะคือมั่งคั่งในทุกด้านค่ะการเงินหรอการงานหรอความรักความสัมพันธ์หรอสุขภาพหรอความสุขหรอหรือการช่วยเหลือสังคมคุณจะได้มันทั้งหมดค่ะเพราะเมื่อคุณมั่งคั่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วจักรวาลเขาก็จะให้คุณแบบเหลือเฟือนั่นแหละค่ะถ้าคุณรู้จากการใช้กฎของจักรวาลสิ่งไหนที่คุณดึงดูดด้วยกฎจักรวาลได้คุณจงใช้สิ่งนั้นหรือโฟลนั้นนะคะติดต่อกับจักรวาลในสิ่งที่คุณต้องการในข้อถัดไปเรื่องงานโอเคแล้วไปเรื่องเงินต่อความรักต่อคุณสามารถดึงดูดได้ทุกเรื่องทุกสิ่งเลยที่คุณอยากจะได้โอเคไหมนะคะใกล้จะจบแล้วนะคะ21 วันโปรแกรมจิตพิชิตเงินล้านกับโค้ดนะโค้ดมั่นใจว่ามีหลายๆคนนะคะสร้างรายได้กันไปตามเป้าหมายที่คุณอยากได้นะคะแต่วันนี้สิ่งที่โค้ดอยากจะมาตอกย้ำคุณก่อนที่เราจะจบคอร์สนี้กันคอร์สนี้กันนะคะโค้ดเป็นคนตลกนะคะโค้ดขาทำยังไงจะพูดไปยิ้มไปเหมือนโค้ดคะฝึกทำแล้วเหมือนเสแสร้งเลย เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวโค้ดต้องเล่านิดนึงแล้วล่ะนะคะคุณจุ๊บจิ๊บเดี๋ยวขอตอบคำถามคุณจุ๊บจิ๊บนะคะโค้ดนะคะเป็นคนหนึ่งที่นะคะเมื่อก่อนนะอดีตนะคะโค้ดจะเป็นคนอย่างนี้คิ้วขมวดแพ้แสงด้วยส่วนหนึ่งแล้วเวลาคิดอะไรมันจะเผลอคิ้วขมวดโดยไม่รู้ตัวนะคะแล้วเป็นคนที่เวลาใครเห็นเราเนี่ยมันโกรธใครเปล่าวะอะไรประมาณนั้นนะเก่งค่ะแต่ว่าเวลาใครที่รู้จักเราลึกๆเขาถึงจะรู้ว่าคนนี้เป็นคนตลกนะเราจะแบบเขาเรียกว่าสวมการเป็นนะต้องเข้มไว้ต้องดูผู้ใหญ่ไว้อะไรอย่างนี้เพราะว่าด้วยการหน้าที่การงานของเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราก็เลยต้องสวมการเป็นให้มันดูผู้ใหญ่ให้ลูกน้องนำหน้าถือตานะมันก็เลยออกมาในบทบาทของดูเครียดดูตึงเครียดนะคะแต่หลังจากที่โค้ชได้มารู้กฎของจักรวาลนะคะว่าคุณต้องคิดให้น้อยสนุกให้มากภาษากายแบบง่ายที่สุดเลยคุณต้องทำอะไรคะคุณยิ้มค่ะยิ้มไปเรื่อยๆค่ะครั้งแรกนะเหมือนคุณเนี่ยพูดกอไก่ครั้งแรกคุณอาจจะพูดกอไข่นะจะกอไก่แต่ไก่ไม่ออกค่ะมันอาจจะเป็นแบบนั้นค่ะแต่สิ่งที่โค้ชเอามาบอกคุณใน21วันนี้โค้ชไม่ได้ต้องการให้คุณทำแบบหนักหน่วงแบบหักโหมแต่สิ่งที่โค้ชต้องการจากคุณและคุณควรจะทำทุกๆวันคือการที่คุณทำสม่ำเสมอฝึกฝนสม่ำเสมอฝึกฝนสม่ำเสมอแล้วคุณจะเกิดความชำนิชำนาญเมื่อคุณชำนิชำนาญคุณจะทำมันแบบมืออาชีพค่ะคุณจะทำโดยที่มันไม่รู้ตัวยิ้มแล้วเหรอนะบางทีโค้ชก็ไม่รู้ตัวนะคะว่าโค้ชยิ้มมันกลายเป็นสิ่งที่เราคุ้นชินมันเป็นสิ่งนะที่เป็นธรรมชาติของเราโดยการที่เราสร้างนิสัยใหม่ลงไปค่ะใส่ภาษากายใหม่ๆลงไปค่ะใส่โปรแกรมตัวเองลงไปค่ะโค้ชได้บอกคุณนะมาหลายครั้งแล้วในเรื่องนี้ไม่เป็นไรนะฝึกได้ไม่มีผิดไม่มีถูกทุกอย่างเริ่มต้นได้ใหม่เสมอโอเคไหมยิ้มทุกคนยิ้มค่ะนะนี่คือบทเรียนที่คุณต้องทำทุกๆวันนะคะไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรยิ้มค่ะแล้วบอกค่ะแม่มาทดสอบฉันเลยสิต่อให้สถานการณ์นั้นมันจะทำให้คุณหดหู่หรือทุกตมหรือเอาไงดีเครียดเหลือเกินกดดันไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงกับสถานการณ์นั้นคุณต้องดึงสตินะดึงหัวจิตหัวใจของคุณกลับคืนมาว่าเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวมันดึงดูดเรื่องราวไม่ดีอีกแม่ยิ้มเลยแม่จักรวาลมาพิสูจน์ฉันแล้วสิไม่ได้แอมหรอกรู้ว่าทำแบบนี้แล้วไม่ได้ผลรู้ว่าถ้าหงุดหงิดแล้วไอ้สิ่งที่ปรารถนาจะไม่มาไม่ทำหรอกยิ้มนะคะ
เมื่อโค้ดรู้แก่นของการทำงานของกฎจักรวาลแล้วโค้ดก็เลยไม่ใส่โปรแกรมตัวเองแบบนั้นเลยไอ้คิ้วขมวดหายไปเลยไม่รู้นะคะไอ้คนเดิมไปไหนนะคนเดิมไม่รู้ไปไหนแล้วหายไปแล้วคนนั้นนะคนที่ฉุนเฉียวงนเงินอะอะไรอย่างเงี้ยว่ามันพูดไม่เข้าหูได้ปะอย่างเงี้ยนะมันไม่เป็นแล้วนะคะเพราะการที่โค้ดเนี่ยดูดซับครูรุ้งแบบ 300% นะแม่ของโค้ดคนที่2นั่นเองครูรุ้งนะคะนะครูรุ้งยิ้มไหมคะถ้าใครดูครูรุ้งยิ้มนะคะครูรุ้งอ่อนหวานค่ะแต่โค้ดสิตานะคะห้าวหาญค่ะ โอเคไหมต่างกันตรงนี้แหละนะคะโอเคนะยิ้มบ่อยๆยิ้มบ่อยๆนะคะแล้วคุณก็จะยิ้มสวยธรรมชาติคุณเคยขอบคุณรอยยิ้มตัวเองหรือยังต้องขอบคุณนะคะโค้ดเนี่ยขอบคุณตลอดเลยแล้วโค้ดจะบอกว่าใครที่เห็นรอยยิ้มโค้ดนะเขาจะยิ้มตามแล้วเขาจะรู้สึกรักโค้ดทันทีเลยนะเพราะคุณนะคะได้รู้ความลับของโค้ดแล้ว โค้ดขอบคุณนะคะสิ่งใดที่คุณขอบคุณสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นคุณอยากได้สิ่งไหนล่ะคะจงขอบคุณด้วยหัวใจของคุณอันอิ่มเต็มค่ะแล้วสิ่งนั้นจะปรากฏให้เห็นเร็วขึ้นโอเคไหมสวัสดีค่ะแก๊ปเปอร์นะคะโค้ดแก๊ปมาด้วยนะคะเสริมสวยน้องปุณสวัสดีค่ะต้องฝึกให้ได้แบบโค้ดนะโค้ดเป็นกำลังใจให้ทำได้แน่นอนพี่ณัฐวันบอกยิ้มทุกคนสุดยอดมากนะคะดาด้ายิ้มสวยยิ้มตลอดเยี่ยมมากเลยนะคะขอบคุณรอยยิ้มของฉันจ้ายิ้มเยี่ยมนะคะพี่หมอนบอกว่าคิ้วขมวดเหมือนกันเลยค่ะตอนนี้ดูโค้ดมา2 วันแล้วตอนนี้ดูโค้ดมา2 วันนี้ใช่ค่ะดูเหมือนเสแสร้งแต่ฝึกทุกวันหมอนจะเป็นคนโปรดของจักรวาลและหมอนคือคนที่มีคุณภาพค่ะหมอนสวยรวยค่ะยอดเยี่ยมค่ะเมื่อคุณปรารถนาสิ่งไหนคุณจงเอาหัวใจนะเอาหัวใจเอาความรู้สึกค่ะเอาสัมผัสที่โค้ดบอกคุณไปเมื่อวานเอาไปทัชค่ะเอาไปรู้สึกค่ะเสมือนคุณได้มันมาแล้วนี่คือรอยยิ้มนางงามนะคะคุณรอยยิ้มซุปตานะคะคุณมันต้องตาตึงใจอยู่แล้วนะคะโอเคไหมนี่ยังไม่ได้เข้าบทเรียนเลยนะโค้ดเนี่ยปล่อยไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะคะ โอเคทุกคนพร้อมนะทุกคนพร้อมจะเรียนรู้แล้วนะคะกดหัวใจรัวมาเลยนะคะคุณทัชนียิ้มน่ารักค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะกดหัวใจรัวมานะคะใครอยู่กับโค้ดนะคะใครรับรู้พลังนะจากการที่โค้ดส่งขึ้นไปหาคุณคนนั้นบางคนขนลุกบางคนน้ำตาซึมนะบางคนคนหัวตั้งมีนะ บางคนยิ้มตลอดไม่รู้ตัวว่าตัวเองยิ้มอยู่นะคะคุณกำลังจูนคลื่นตัวคุณนะคะให้เข้าสู่คลื่นของเวลนะคะและแฮปปี้ค่ะความมั่งคั่งและความสุขนั่นเองนะจงดีใจเลยเมื่อคุณเขาเรียกว่าสัมผัสสะเทือนค่ะเมื่อคุณสัมผัสสะเทือนแล้วนั่นแหละค่ะหัวใจของคุณมันกำลังจูนค่ะคุณกำลังจูนสู่คลื่นในสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะไม่งั้นนะคะพวกเราทุกคนนะคะคงไม่ได้มาเจอกันนะในเพจของโค้ดนะคะเพราะโค้ดเองเนี่ยก็อธิษฐานจิตเนาะขอให้จักรวาลส่งแต่กัลยาณมิตรส่งแต่คนที่เขารักและศรัทธาในตัวโค้ดส่งแต่คนที่พร้อมจะเรียนรู้และลงมือทำพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบมั่งคั่งและมีความสุขเพราะคุณนะคะเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนแล้วโค้ดจากสัญญาจากหัวใจอันอิ่มเต็มนะคะลูกศิษย์โค้ดทุกคนนะคะโค้ดยินดีสนับสนุนคุณนะคะเราไม่ปล่อยมือกันโอเคไหม หน้าตาเหมือนก้อยรัชวินโอ้โหคุณนกขอบคุณมากค่ะรับเลยนะคะยิ่งฟังโค้ดยิ่งสวยโอเคขอบคุณที่ได้เจอเช่นกันค่ะโอเคงั้นโค้ดเริ่มเลยนะโอเคโค้ดเห็นหัวใจรัวเยอะแล้วนะโค้ดเริ่มเลยนะคะสักครู่หนึ่งนะคะ3 วิธีตั้งเป้าหมายให้โดนใจและมีพลังคุณรู้ไหมว่าเป้าหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะโค้ดเคยพูดเรื่องเป้าหมายหลายครั้งแล้วนะในคลิปก่อนหน้านี้นะคะวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ20แล้วนะพรุ่งนี้เราจะจบคอร์สนี้กันแล้วนะคะฉะนั้นโค้ดอยากมาตอกย้ำคุณค่ะในเรื่องของเป้าหมายค่ะสวัสดีคุณมะเมียวนะคะโค้ดอยากมาตอกย้ำคุณค่ะในเรื่องของเป้าหมายค่ะว่าเป้าหมายที่คุณตั้งแล้วเนี่ยเป้าหมายไหนอะโค้ดตั้งอะไม่กล้าตั้งเอาที่พอไหวพอไหมหรือหนูต้องตั้งใหญ่เวอร์อลังการนะคะโค้ชจะเจาะลึกให้คุณนะในเรื่องของเป้าหมายอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อให้คุณเนี่ยได้เอา
เอาเป้าหมายนั้นนะไปแปะไว้ตามผนังหรือมือถือก็ได้ให้คุณเห็นบ่อยๆนะแล้วคุณจะสัมผัสกับหัวใจคุณแล้วคุณจะมีพลังมากขึ้นจากการที่คุณตั้งเป้าหมายแบบที่โค้ชบอกคุณโอเคไหมโอเคไหมคุณแสนดีจริงใจบอกขอบคุณค่ะที่ทำให้นั่งงอของฉันยิ้มได้สวัสดีจ้ะน้องก๊อฟสวัสดีค่ะคุณณภาษานะคะโอเคสัญญาณชัดนะโอเคนะคนเริ่มเลยนะคะวันนี้นะคะบางคนเนี่ยตั้งเป้าหมายไปด้วยความหวาดกลัวค่ะตั้งเป้าหมายไปด้วยความหวาดกลัวเป็นยังไงคะตั้งไประแวงไปเช่นจะเขียนเป้าหมายสมมุติว่าทำครีมอยู่จะเขียนเป้าหมายคิดเยอะมากเอาเท่าไหร่ดีวะ1,000,000ขีดลบอีกค่ะลบแมวเยอะไป100,000เดือนละ100,000แล้วกันเดือนละ100,000เขียนสักปั้นไม่มั่นใจว่ะ50,000แล้วกันเมื่อไหร่ที่คุณเขียนเป้าหมายไปแล้วลังเลสงสัยกังวลวิตกคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังแคนเซิลค่ะคุณกำลังไม่รับค่ะคุณไม่อยากได้มันจริงๆนะคะเมื่อคุณไม่ได้รู้สึกอินไม่ได้รู้สึกสัมผัสไม่ได้รู้สึกก็อยากได้แต่รู้สึกมันเป็นไปไม่ได้คุณจบเลยนะคะนั่นหมายความว่าการตั้งเป้าหมายของคุณมันจะไม่สำเร็จผลค่ะไม่ทรงประสิทธิภาพค่ะสิ่งที่จะทำให้คุณตั้งเป้าหมายแล้วนะคะมีพลังนะและดูโดนใจคุณมากเลยรู้ไหมว่าคุณต้องทำอะไรนะคะวันนี้โค้ชมาเจาะลึกให้เลยเป้าหมายที่คุณจะตั้งเนี่ยคุณนะคะข้อ1เลยผลลัพธ์เนี่ยมันต้องท้าทายและยิ่งใหญ่ค่ะบางคนตั้งเป้าหมายปิ่มคุณเข้าใจไหมสมมตินะคะโค้ชยกตัวอย่างเลยกันเช่นบางคนเนี่ยเป็นเซลล์นะคะได้ค่าคอมมิชชั่นเดือนละ10,000เดือนละ10,000ปกติของเขาคือเดือนละ10,000นะคะเพราะโค้ชบอกให้ตั้งเป้าหมายเขาตั้ง12,000เนี่ยเขาเรียกว่าตั้งแบบไม่ค่อยท้าทายไม่เร้าใจเท่าไหร่นะมันไม่เกี่ยวกับจำนวนเงินแต่โค้ชต้องการให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย100,000มันจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยคุณเข้าใจฟีลลิ่งไหมให้มันรู้สึกมันท้าทายให้มันเป้ามันใหญ่ค่ะโค้ชบอกอะไรให้นะกฎของจักรวาลไม่คำนึงถึงจำนวนเงินค่ะคุณสามารถตั้งเป้าหมายเล็กหรือใหญ่เท่าไหร่ก็ได้ค่ะเพราะคุณลงมือทำเท่ากันฟังอีกครั้งนะคะคุณจะตั้งเป้าหมายเล็กหรือใหญ่นะเล็กหรือใหญ่ถ้าคุณรู้การทำงานของกฎจักรวาลคุณลงมือทำเท่ากันค่ะแต่คนทั่วไปเขาไม่รู้เขาเลยไม่กล้าตั้งถ้าคุณอยู่กับโค้ชมานะคะจนถึงวันที่20นี้คุณรู้เสมอและโค้ชย้ำบ่อยด้วยในการตั้งเป้าหมายของคุณนะคะว่าให้คุณตั้งใหญ่ไปเลยไม่ต้องกลัวผิดไม่ต้องกลัวถูกไม่ต้องแคร์ใครค่ะถ้าแม้แต่ความฝันคุณยังไม่กล้าฝันบุคคลใดไม่มีความฝันบุคคลนั้นคือคนที่ตายไปแล้วค่ะวันนี้นะคะระหว่างนะคะบ้านทาวน์เฮาส์กับคฤหาสน์ถ้านะคะมีพรพิเศษมาคุณจะเลือกอะไรแน่นอนค่ะ100 ทั้ง 100นะ100 ทั้ง 100นะคะคุณต้องเลือกคฤหาสน์จริงไม่จริงเหมือนกันค่ะกฎจักรวาลเหมือนพรของสวรรค์ค่ะเหมือนคุณเห็นอลาดินแม้ที่มียักษ์จินนี่นะคะว่าไงขอรับเจ้านายข้าน้อยพร้อมรับใช้ข้าน้อยพร้อมรับใช้นะคะแต่คุณบอกเอาบ้านกระต๊อบแล้วกันหลัง1พออะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าคุณไม่กล้าคิดไม่มีสิทธิ์ได้ค่ะไม่กล้าคิดไม่มีสิทธิ์ได้ค่ะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะคิดเล็กหรือคิดใหญ่เป้าหมายใหญ่นะคะลงมือทำเท่ากันเจ้ายักษ์จินนี่หรือจักรวาลเขาให้คุณอย่างแน่นอนถ้าสิ่งนั้นคุณมุ่งมั่นคุณตั้งใจคุณสัมผัสกับมันว่าคุณเอาแน่แล้ววะท้าทายเว้ยตื่นเต้นเว้ยเร้าใจว่ะเฮ้ยฝึกกฎจักรวาลเว้ยโค้ชบอกเลยว่ามันง่ายมากนะเพราะโค้ชนี่ก็คือหลักฐานตัวเป็นๆนี่แหละค่ะนะจากติดลบมีเงินอยู่20 บาทเนี่ย
สร้างรายได้7 หลักภายใน1 เดือนโดยที่ไม่ใช่เลข1นะคะคุณนี่แหละค่ะเพราะโค้ชใช้กฎจักรวาลนะคะโค้ชเนี่ยยอมรับว่าโค้ชเป็นคนเก่งค่ะศึกษาเรียนรู้ได้เก่งค่ะโค้ชจบม.6 นะคะจบม.6 ค่ะแต่ไม่เลือกเรียนต่อเพราะรู้สึกว่าไปเป็นลูกน้องคนอื่นฉันไม่เลือกนะคะเลือกมาเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆนะคะขายของเปิดท้ายอย่างนี้นะคะเก็บเงินเก็บทองจนสามารถซื้อรถนะรถเล็กซัดได้นะคะนะเพราะอะไรเพราะโค้ชเป้าใหญ่สิ่งที่โค้ชอยากบอกคุณค่ะว่าคุณอนุญาตให้ตัวคุณมีเป้าหมายใหญ่ๆตามใจที่คุณปรารถนาโอเคไหมสวัสดีค่ะคุณมิลดาสวัสดีค่ะโชคดีอีกแล้วได้ฟังเรื่องเป้าหมายไม่ได้จ่ายตังค์สักบาท เยี่ยมนะคะอยู่กับโค้ชคุณมีแต่กำไรค่ะสวัสดีค่ะพี่จูค่ะน้องอ้อมบอกคนลุกน้องก็บอกว่าชอบมากเลยบุคคลใดไม่มีความฝันบุคคลนั้นคือคนที่ตายไปแล้วชอบค่ะเห็นไหมพี่รัตวันบอกคฤหาสน์ค่ะสวัสดีค่ะคุณพิมพวีโอเคไหมฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำในการตั้งเป้าหมายของคุณจงอนุญาตค่ะให้ตัวคุณตั้งเป้าหมายที่มันใหญ่ค่ะมันเร้าใจมันท้าทายมันดูแบบเฮ้ยเราเชื่อว่าเราทำได้เว้ยเรามีโค้ชดีเรามีครูดีมีทั้งโค้ชสิตามีทั้งครูรุ้งมีทั้งอาจารย์บัณฑิตโอ้โหคุณคะคุณนี่โชคดีชัดๆเลยค่ะแล้วโค้ชเนี่ยนะคะข้อดีของโค้ชสุดๆเลยคือโค้ชเนี่ยเป็นคนที่ถ่ายทอดภาษาไทยและเป็นไทยได้เข้าใจง่ายแล้วคุณเอาไปทำตามได้ทันทีคุณว่าจริงไหมคุณแอนบอกว่าโค้ชจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะไฟกระพริบจริงๆนะนี่จักรวาลยังรับรู้เห็นไหมไม่ธรรมดาค่ะโค้ชเยี่ยมเลยพี่รัตวันบอกนะคะคุณนาเดียสวัสดีค่ะเพิ่งดูครั้งแรกนะไม่รู้จักเลยโอเคทุกคนกดหัวใจต้อนรับคุณนาเดียหน่อยค่ะคุณสุธีรามาแล้วเย้กดหัวใจต้อนรับคุณนาเดียนะคะครอบครัวโค้ชนะคะยินดีต้อนรับคุณนะคะคุณคือผู้โชคดีค่ะคุณจะเป็นคนใหม่ที่กำหนดชะตาชีวิตคุณได้ค่ะไม่ต้องพึ่งใครค่ะไม่ต้องรอวาสนาค่ะเรานี่แหละค่ะคือคนกำหนดวาสนามันซัดเดี๋ยวนี้เลยค่ะเราจงเปลี่ยนนะคะโชคชะตาที่คนอื่นเขากำหนดมานะคะเป็นวาสนาที่เราจะสร้างขึ้นค่ะด้วยการใช้กฎของจักรวาลถ้าวันนี้คุณนะเพิ่งมาเปิดฟังคลิปโค้ดแล้วไม่รู้โค้ดพูดอะไรของโค้ดว่ากฎจักรวาลนะคะคือฟิสิกส์ควอนตัมนะคะคือกฎหนึ่งที่มันใช้แล้วได้ผลจริงถ้าเรารู้สูตรของการใช้งานของกฎจักรวาลเห็นภาพชัดๆเช่นมันเหมือนกับกฎของแรงดึงดูดกฎของแรงโน้มถ่วงอย่างไรอย่างนั้นเช่นนะคะมีคนกระโดดตึกลงมาคุณว่าเขาจะลอยขึ้นฟ้าหรือเขาจะล่วงลงมาคะเขาล่วงอย่างแน่นอนค่ะเพราะนั่นคือกฎของแรงโน้มถ่วงเช่นเดียวกันค่ะถ้าวันนี้คุณรู้เจ้ากฎของจักรวาลนะคะโค้ชนะคะจากคนติดลบ20 บาทเหลือ20 บาทติดตัวเมื่อ2 เดือนก่อนโค้ชสร้างรายได้7 หลักที่ไม่ใช่เลข1ภายในระยะเวลา1 เดือนนะคะจากการใช้กฎจักรวาลซึ่งโค้ชได้บอกคุณนะคะตั้งแต่วันที่1ถึงวันนี้แล้วนะโดยที่คุณเรียนฟรีด้วยนะคะคอร์สนี้โค้ชตั้งใจมาแบ่งปันประสบการณ์ตรงของโค้ชให้กับพวกคุณทุกคนนะคะคุณมีวาสนาค่ะคุณถึงเวลาที่ต้องกำหนดชะตาชีวิตของคุณแล้วค่ะโอเคไหมคุณนาเดียบอกชอบค่ะชอบจักรวาลมากค่ะยอดเยี่ยมนะคะเยี่ยมมากนะคะคุณโอลิฟก็เพิ่งมาครั้งแรกนะคะพวกเราทุกคนนะก็กดหัวใจต้อนรับคุณโอลิฟด้วยนะคะครอบครัวโค้ชนะขยายเพิ่มเร็วมากๆนะคะโค้ชเปิดเพจเนี่ยน่าจะ20 กว่าวันเนาะเกือบเดือนใช่ไหมคะมีผู้ติดตามเข้าร่วมแป๊บเดียวนะคะเกือบ 1,000 คนแล้วนะโค้ชต้องขอบคุณพวกคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามนะแล้วโค้ชก็สัญญานะจากหัวใจอันอิ่มเต็มนะโค้ชจะพาพวกคุณทุกคนมั่งคั่งและแฮปปี้นะคะแน่นอนโอเคยินดีต้อนรับน้องใหม่วันที่2นะคะเป็นน้องใหม่วันที่2โอเคพี่ณัฐสาโอเคเยี่ยมเลยนะคะทุกคนกดหัวใจต้อนรับกันใหญ่เลยทุกคนยอดเยี่ยมมากพวกคุณสุดยอดมากนะคะเบิกบานค่ะคิดให้น้อยสนุกให้มากค่ะยิ้มด้วยนะคะเมื่อใครเขามาพูดข่าวดีอะไรเมื่อใครเขาเสนอตัวเขาขึ้นมาคุณจงนะพิมพ์ด้วยคลื่นส่งสัญญาณที่เฮ้ยดีใจเฮ้ยต้อนรับเมื่อนั้นเลยค่ะเวลาคุณไปอยู่ในพื้นที่ไหนหากคุณนี่คือคีย์นะนี่ให้เคล็ดลับอีกแล้วนี่คือคีย์นะคะว่าถ้าคุณอยากได้รับการยอมรับจากใครในที่ทำงานหรอในสังคมหรอคุณจงรู้จักที่จะให้การยอมรับนะคนอื่นยอมรับต้อนรับนี่แหละค่ะคือ key to success นะโอเคนะดูไปยิ้มไปเยี่ยมเลยนะคะ
ต่อเลยนะ แวบออกมานอกเรื่องอีกแล้วนะคะโค้ดนี่มีของเยอะนะคะโอเคต่อนะคะ3 วิธีตั้งเป้าหมายให้โดนใจและมีพลังนะคะนอกจากข้อที่1แล้วนะที่คุณต้องมีผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่นะต้องยิ่งใหญ่ต้องเร้าใจแล้วนะข้อ2คือเป้าหมายที่ตั้งเนี่ยการลงมือทำของคุณเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณทำแล้วไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยฉันชอบอ้าวมืดแล้วเหรอเอ้าเย็นแล้วเหรอเอ้าอีกวันแล้วเหรออะไรประมาณเนี้ยแล้วเป้าหมายที่คุณตั้งมันจะสำเร็จง่ายดายนะคะราวกับเนรมิตอีกครั้งนะคะคุณจงทำสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณตั้งให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณตั้งเพราะการที่คุณทำด้วยหัวใจคุณที่มีความรักมีความสุขไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเป้าหมายที่คุณเขียนไว้มันจะได้มาแบบนี่ราวกับเนรมิตค่ะนี่นะคะโค้ดนะคะนอกจากเป็นโค้ดแล้วโค้ดยังเป็นเจ้าของนะคะทำไมโค้ดถึงมีรายได้ล้านหนึ่งจากไหนนะคะโค้ดนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็น CEO นะคะ Stone Perfume Thailand นะคะน้ำหอมพลังงานหินนะคะโค้ดเนี่ยเป็นคนที่หลงไหลฟังให้ดีนะโค้ดเป็นคนที่หลงไหลในเรื่องของหินมงคลนำโชคอดีตนะคะเลิกกับสามีคือพ่อของลูกเนี่ยคุณรู้ไหมว่าโค้ดขนอะไรมาบ้านยกให้เขานะคะเอามาแค่ผ้าม่านและหินมงคล นี่คือสิ่งที่โค้ดรักและหลงไหลนะคะเมื่อโค้ดเจอแล้วนะคะว่าสิ่งที่โค้ดรักและหลงไหลคืออะไรนี่นะโค้ดก็เลยนะคะลงมือทำคิดอยากต่อยอดธุรกิจนะคะแล้วจักรวาลก็ส่งไอเดียดีๆมาให้โค้ดนะแล้วโค้ดก็เลยลงมือศึกษานะไม่รู้จักเน็ตไม่รู้จักเหนื่อยมืดแล้วเหรอเย็นแล้วเหรออะไรนี้อีกวันแล้วเหรอเดือนหนึ่งแล้วเหรออะไรแบบนี้ประมาณนี้คุณจะอยู่กับมันอ่านหนังสือเรื่องหินมีความสุขจังอะไรก็ตามที่คุณรักอะไรก็ตามที่คุณรักอะค่ะนะมันจะสำเร็จง่ายมากถ้าความรักนั้นมันสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณโอเคไหมถูกต้องนะคะขอบคุณพี่มินรดาด้วยนะคะน่ารักที่สุดเลยนะคะถูกต้องแล้วนะคะน้องก๊อฟก็ช่วยสรุปนะสวัสดีพี่พัชรีนะคะพูดดีมากเลยใช่ไหมคะโค้ดเนี่ยเป็นคนพูดไทยแปลไทยชัดเจนมากเลยนะคะน้องเดียบอกพี่ตาลสุดยอดมากเลยนะคะโอเคนะต่อนะคะเมื่อคุณไม่รู้จักเน็ตไม่รู้จักเหนื่อยจากการลงมือทำนะคะตื่นเช้าคุณทำไงรู้ไหมคะคุณจะสปริงเด้งดึงค่ะลุกขึ้นมาทำสิ่งนั้นด้วยหัวใจอันตื่นเต้นเช้าแล้วแกแบบนั้นนะคะไม่ใช่ตรงข้ามเลยนะถ้าสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายแล้วการลงมือทำมันฝืดขืดหมายความว่าไงหมายความว่าเป้าหมายอยากได้ว่ะแต่ไม่ชอบทำเลยว่ะงานประจำขี้เกียจตื่นอย่างเงี้ยมันขัดแย้งคุณเห็นไหมเป้าหมายมันจะช้ามากเลยแต่ถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองนิดนึงว่าเฮ้ยถึงเราเป็นลูกน้องเขาแต่ทำไมเราไม่เรียนรู้แบบการเป็นเจ้าของกิจการวะวันหนึ่งเว้ยสีตาเดี๋ยวจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจไปลุกอาบน้ำตั้งใจไปดูวิชาเว้ยว่าคนเนี่ยเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเขาต้องศึกษาฝ่ายไหนและฝ่ายไหนบ้างเปลี่ยนมุมมองนะเราจะมีการแอคชั่นที่เปลี่ยนไปเมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองค่ะโอเคไหมคุณสุธิราบอกว่าเข้าใจง่ายค่ะโค้ดนะคะคุณจุ๊บจิ๊บบอกโอเคค่ะนะคะคุณรุธบอกขอบคุณมากครับนะคะนะคะอ้อมบอกว่าตื่นเต้นมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณลิกกี้มอไซค์ลิกกี้พ่วงข้างเย่นะคะโอเคนะนี่คือ Key to Success ที่โค้ชใช้นะคะต่อเลยนะโอเค3 วิธีตั้งเป้าหมายให้โดนใจและมีพลังนะคะข้อ1คือผลลัพธ์ที่ตั้งต้องเป้าหมายใหญ่แล้วก็ท้าทาย2นะคะคือเป้าหมายที่คุณตั้งเนี่ยการลงมือทำของคุณนะมันต้องสอดคล้องนะมันต้องเป็นสิ่งที่คุณรักคุณชอบหากสิ่งนั้นที่คุณทำเป้าหมายที่คุณตั้งสมมติว่าคนเป็นพนักงานประจำนะคะหรือทำงานประจำอยู่คุณรู้สึกพี่หนูไม่อินหนูตั้งเป้าหมายแล้วหนูรู้สึกเขาได้ไม่ใช่หนูคุณจงเปลี่ยนมุมมองค่ะให้คุณเสพการเป็นเจ้าของกิจการค่ะว่าถ้าวันหนึ่งคุณต้องเติบโตและเป็นเจ้าของธุรกิจล่ะคุณจะทำแบบไหนเห็นไหมคุณจะมีการแอคชั่นที่เปลี่ยนไปทันทีเลยนะลองดูนะคะโอเคนะต่อนะข้อ3ค่ะข้อ3ข้อนี้สำคัญมาก
ดอกจันโตนะคะวิธีการตั้งเป้าหมายให้โดนใจและมีพลังทุกครั้งที่คุณเห็นเป้าหมายคุณจะคุณจะเป็น power bank ในตัวคุณนะคะคุณจะเอาเป้าหมายนี่แหละเป็น power bank ในตัวคุณนะคะเป้าหมายเนี่ยข้อ3นะคะคือคุณต้องนึกถึงสิ่งที่คุณปรารถนาโดยสิ่งนั้นเนี่ยต้องมีคนที่คุณรักประกอบอยู่ด้วยเข้าใจสิ่งที่โค้ชพูดไหมคะเช่นนะคะเป้าหมายคุณตั้งเป้าว่าคุณอยากมีรายได้ปีนี้เลยผลรวมกำไรสุทธินะคะ10 ล้านบาท10 ล้านบาท10 ล้านบาทนี้สมมตินะคุณแบ่งไปทำบุญ1 ล้านนะคะอีก9 ล้านเนี่ยให้พ่อให้แม่คนละล้านนะสมมตินะคะเก็บใส่บัญชีลูกคุณนะ3 คน3 ล้านอีก1 ล้านคุณเอาไว้ช้อปปิ้งค่ะเก็บใส่บัญชีเฉยๆ1 ล้านค่ะอีก2 ล้านเอาไว้ทำอะไรคะต่อยอดธุรกิจเพิ่มแบบเนี้ยคุณเข้าใจไหมให้พ่อแม่ไปคุณต้องนึกถึงเลยว่าเฮ้ยเวลาเราให้พ่อแม่เรา1 ล้านพ่อแม่เรารู้สึกยังไงเก็บในบัญชี1 ล้านคุณจะภูมิใจขนาดไหนคุณให้ลูกคุณโมเมนต์แบบเนี้ยคุณต้องเขียนเป้าหมายแล้วรู้สึกแบบนี้รู้สึกว่าเป้าหมายที่คุณทำคุณกำลังทำเพื่อคนที่คุณรักคุณกำลังทำไปด้วยหัวใจแห่งปรารถนาดีคุณกำลังทำมันไปด้วยหัวใจของความสุขว่าฉันนะได้แน่นอนฉันคู่ควรฉันยิ่งใหญ่ฉันกำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับครอบครัวของฉันคุณจงเติมเต็มและอิ่มเอมใจกับสิ่งที่คุณทำในทุกๆวันสิ่งนั้นแหละค่ะเมื่อคุณดูเป้าหมายเมื่อไหร่10 ล้าน10 ล้านคุณเห็นภาพทันทีว่าลูกคุณแม่นะกอดคุณหนูขอบคุณแม่นะคะลูกพ่อแม่เรานะคะขอบคุณลูกมากนะลูกอภิชาตบุตรแม่เอาไปทำอะไรก็ได้นะจ๊ะแม่จะเอาไปทำบุญทำอะไรแล้วแต่แม่เลยแล้วเวลาคุณบริจาคเงิน1 ล้านบาทคุณรู้สึกยังไงโค้ชไม่รู้หรอกค่ะว่าแต่ละคนตั้งเป้าหมายยังไงแต่โค้ชอยากให้เป้าหมายของคุณนั้นสอดคล้องค่ะนะให้คุณเห็นภาพเลยว่าเมื่อคุณสำเร็จในเป้าหมายนั้นคนที่คุณรักเนี่ยเขาได้เป้าหมายนั้นกับคุณเขาร่วมเฉลิมฉลองอะไรกับคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณแล้วที่สำคัญคุณรู้สึกยังไงกับตัวคุณเองโอเคไหมนะพี่รัตวันบอกว่ามีรายได้เดือนละ2 ล้านค่ะเยี่ยมนะคะมาเป็นกำลังใจให้โค้ชขอบคุณพี่เจนนี่นะคะขอบคุณมากค่ะโอเครวยเพื่อตัวเองและคนที่เรารักและได้ช่วยเหลือผู้คนสุดยอดมากนะคะพี่ณัฐสานะโอเคไหมเป้าหมายชัดเจนค่ะโอเคเยี่ยมเลยค่ะคุณนาเดียพี่มิลดาสรุปไว้ให้เรียบร้อยนะคะว่า3นึกถึงสิ่งที่เราปรารถนาพร้อมมีคนที่เรารักมีส่วนร่วมด้วยใช่เลยค่ะใช่แล้วนะคะนี่คือการตั้งเป้าหมายที่เวลาทุกครั้งที่คุณเห็นเป้าหมายคุณจะรู้สึกอะไรรู้ไหมเฮ้ยมีพลังว่ะมีไฟนะคุณรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยทุกครั้งที่คุณมองเป้าหมายคุณมันคือ power bank ค่ะคุณจะไม่มีความรู้สึกเหน็ดไม่รู้สึกเหนื่อยค่ะถ้าคุณทำสิ่งที่โค้ชบอกนะคะรักในสิ่งที่ทำสนุกจังเลยมีความสุขจังเลยสนุกไปสนุกมาเงินเข้าบัญชี10 ล้านยังไงคืองงนะไม่ต้องงงค่ะคุณจงใจสร้างค่ะคุณจงใจสร้างมันให้เกิดขึ้นค่ะเมื่อคุณอยู่กับโค้ชมาจนถึงวันที่20แล้วคุณจะรู้ค่ะว่า key to success ของเจ้ากฎจักรวาลเนี่ยเขานะคะต้องให้เรารู้สึกดีมีความสุขค่ะสนุกค่ะมองเห็นสิ่งที่คุณต้องการบ่อยๆเกิดมิติที่6ในตาบ่อยๆค่ะเรามองเห็นอย่างอื่นนี่แหละค่ะแต่เรามโนเลยนะเห็นบ้านสมมุตินะคะบางคนอยู่คอนโดคุณมองเห็นเลยค่ะว่าเนี่ยคุณอยู่คฤหาสน์คุณนั่งรถเมล์ค่ะแต่คุณมองเห็นเลยว่าคุณนั่งอยู่โรลส์รอยซ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยนะความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังนี่คือ1ในกฎของจักรวาลนะคะซึ่งโค้ชใช้มันและโค้ชเนี่ยค่ะคือหลักฐานตัวเป็นๆย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะ20 บาทคุณไม่ต้องเครียดบางคนโค้ชนี่เยอะคุณว่าคนมี20 บาทนี่ติดหนี้ไหมคะโค้ชนี่ค่ะไม่ต้องมาขุดคุยค่ะว่าโค้ชมีที่เท่าไหร่แบ็คลิสต์อะไรยังไงนะติดทั้งหมดเลยค่ะคุณโค้ชก็ไม่ต่างจากคุณนะเมื่อ2 เดือนก่อนแต่นี่นะคะไม่ได้มาทำอะไรเราได้ค่ะ
ตราบเท่าที่เรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ค่ะมีหัวใจแห่งการให้ค่ะมีหัวใจแห่งการเรียนรู้ค่ะมีหัวใจของนักสู้ที่มีความสุขสู้ไม่ได้แบบไปสู้รบนะสู้กับตัวเราเนี่ย ไม่ได้ให้คุณไปสู้กับใครค่ะสิ่งที่คุณต้องเอาชนะมากที่สุดคือตัวของคุณเองค่ะความคิดของคุณเองค่ะความรู้สึกของคุณเองค่ะสติของคุณเองค่ะสิ่งนั้นแหละค่ะจะนำพาคุณมาสำเร็จแบบง่ายดายติดสปีดสปูสปาร์ตเลยโอเคไหมพี่จูบอกมีพลังค่ะทำในสิ่งที่รักยังไงก็รุ่งใช่แล้วเหมือนหนังสือของครูบัณฑิตนะคะนะเป็นเล่มแรกๆที่โค้ดได้อ่านเลยนะคะสิ่งที่โค้ดจะบอกคุณนะคะโค้ดบอกคุณไปหมดแล้วนะใน3วิธีตั้งเป้าหมายนะคะให้โดนใจและมีพลังนะแล้วอย่าลืมนะคะเราจะจบคอร์สนี้นะคะพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะโค้ดอยากให้พวกเรานะมารวมตัวกันนะคะมารวมตัวกันแสดงความคิดเห็นนะคะว่าคุณได้อะไรจากการฟังคลิปของโค้ดนะคะไปถึงวันที่20นี้แล้วพรุ่งนี้พวกเรามารวมกันอีกทีหนึ่งนะคะเรามาปิดคลาสด้วยกันนะคะกับ21วันสั่งจิตพิชิตเงินล้านแล้วคุณอย่าลืมนะคอร์สการกุศลนะคะวันที่24 มกราคมนี้คอร์สการกุศลนะคะต่อยอดบุญนะคะบุญต่อบุญนะคะใครที่ร่วมบริจาคมาทั้งหมดนะตอนนี้ก็ยอดเงินพอประมาณโค้ดยังไม่ได้รวมเลยนะคะเอามาแปะไว้ที่โพสต์อย่างเดียวนะที่โค้ดปักหมุดไว้นะคะยอดเงินบริจาคทั้งหมดนะคะเป็นคอร์สการกุศลนะ Action to Wealth นะคะ Action to Wealth นะคะเป็นการนะคะที่โค้ดจะออกมาให้คุณนะลงมือทำไปพร้อมกับโค้ดเลยนะคะจากสอนออนไลน์บนกลุ่มปิดนะคิดให้น้อยสนุกให้เยอะเพราะคุณยิ้มล่ามาให้โค้ดเลยยิ้มล่าเลยนะคิดให้น้อยสนุกให้เยอะนะคะกับคอร์สAction to Wealth เป็นคอร์สการกุศลบริจาคเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีขั้นต่ำนะคะแล้วโค้ดจะดึงคุณเข้ากลุ่มปิดนะคะหลังจากจบคอร์ส Action to Wealth 5 วันนะคะเมื่อวานมีคนตื่นเต้นอินบ็อกซ์ล้นหลามมากนะคะอินบ็อกซ์ล้นหลามมากกับการที่โค้ดนะคะประกาศตัวตนอย่างชัดเจนว่าจะสร้าง X-Men รุ่น1นะคะมหาเศรษฐีรุ่น1นะคะโดยการที่ไม่เกี่ยวค่ะว่าคุณอายุเท่าไหร่ค่ะไม่เกี่ยวค่ะว่าคุณจบการศึกษาอะไรค่ะไม่เกี่ยวค่ะว่าคุณมีหน้าตาแบบไหนนะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่นะอยากมีธุรกิจบนโลกออนไลน์โค้ดแต่ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้ตัวเองเจ๋งด้านไหนโค้ดนะคะสามารถดึงศักยภาพในตัวคุณดึงศักยภาพในตัวคุณขึ้นมาค่ะด้วยคอร์สพิเศษนะคะของ X-Men รุ่น1ของโค้ดนะคะคืออะไรนะ แป๊บนึงนะขอจำชื่อแป๊บนึงไอเดียธุรกิจเงินล้านด้วยการใช้กฎจักรวาลดึงดูดค่ะสำหรับคอร์สนี้นะคะโค้ดยังไม่ได้ทำสัมภาษณ์เลยนะคะมีคนอินบ็อกซ์แบบว่าถล่มทลายมากนะคะคอร์สนี้นะคะโค้ดนะมีการติดตามผลให้คุณนะ3 เดือนนะว่าคุณเนี่ยมีผลลัพธ์แบบไหนแต่โค้ดต้องขอสัมภาษณ์นิดนึงขอเลือกลูกศิษย์นิดนึงนะคะเพราะว่าโค้ดอยากได้คนที่มี mindset คล้ายๆกันคล้ายๆกับตัวโค้ดเพราะโค้ดจัดปั้นเขาง่ายโค้ดต้องการให้คุณเป็นบทพิสูจน์ให้โค้ดค่ะต้องการให้คุณนะคะมาเป็นหลักฐานตัวเป็นๆว่าโค้ดสามารถสร้างคุณให้คุณจับเงินล้านได้ตามที่คุณปรารถนาถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ฝันใหญ่อยากจะจับเงินล้านแล้วคุณไม่รู้คุณจะทำอะไรโค้ดช่วยคุณได้ค่ะสิ่งที่คุณจะได้จากคอร์สนะคะไอเดียเงินล้านนะคะด้วยการใช้กฎจักรวาลดึงดูดนะคะสิ่งที่คุณจะได้นะนอกจาก mindset ดีๆแล้วนะคะคุณจะได้ในเรื่องของวิธีการถ่ายทอดสดนะวิธีการถ่ายทอดสดการสร้างออร่าบนโลกออนไลน์นะคะการโปรโมทเพจเนี่ยโปรโมทเพจแบบเนี้ยโปรโมทเนี่ยแฟนเพจอย่างเงี้ยไลฟ์สดอย่างเงี้ยยังไงนะคะให้ไม่เสียค่าโฆษณาแต่ตรงกลุ่มเป้าหมายนะทำยังไงทุกเทคนิคมีคำตอบทั้งหมดนะอยู่ในคอร์สไอเดียเงินล้านด้วยการใช้กฎจักรวาลดึงดูดนะอยากรู้เป็นยังไงนะคะก็ต้องอุบไว้ก่อนนะคะขอเป็นสอนให้กับ X-Men รุ่นแรกแบบถ่ายทอดนะคะคอร์สนี้นะคะโค้ดตั้งใจเลยนะคะเป็นคอร์สออกมาเฉพาะ Super VIP เท่านั้นนะคะเพราะว่าตั้งใจจะสร้างและโฟกัส20 คนก่อนขออนุญาตรับแค่20 คนแต่โค้ดขอเลือกลูกศิษย์นิดนึงมีข้อแม้นะคะข้อแม้1ข้อคือคุณต้องดูคลิปโค้ดตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่21ก็คือพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะดูจบแล้วสัมภาษณ์อีกนิดนึงถ้าคุณสัมภาษณ์แล้วผ่าน mindset คุณผ่านตรงกับที่โค้ดต้องการโค้ดจะรับคุณราคาคอร์สนะคะตัวนี้เป็น Super VIP แล้วก็บวกกับ Personal Coaching นะคะ
โค้ชดูแลคุณส่วนตัวนะส่งคุณจนถึงเป้าหมายอย่างแน่นอน ถ้าคุณเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจนะโค้ชการันตีว่าโค้ชทำให้คุณมีรายได้หลักล้านแน่นอนเพราะประสบการณ์ของโค้ชนะโค้ชจะแกะรอยนะคะโค้ชสิตาคนนี้แหละนะคะว่าสร้างรายได้7 หลักนะที่ไม่ใช่เลข1ทำยังไงด้วยการที่คนติดลบ20 บาทเนี่ยแล้วมาแบบเนี้ยทำยังไงนะคะโค้ชจะบอกคุณแบบหมดเปลือกนะคะไม่มีกั๊กนะคะไม่มีกั๊กสำหรับ X-Men ของโค้ชนะคะขอให้จักรวาลจัดสรรมาให้โค้ชได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนนะโค้ชมั่นใจว่า X-Men ของโค้ชนะคะเป็นประกายสุดๆนะคะเสริมสวยน้องปุณบอกอยากเรียนมากค่ะ คุณณัฐสาบอกเรียนด้วยค่ะโค้ชค่ะนะน้องเขาบอกดูคอร์สนี้ค่ะพี่เจนนี่บอกว้าวนะคะมิตรแท้ประกันภัยนะคะขอเรียนด้วยค่ะนะคะมีข้อแม้ที่โค้ชบอกเลยคุณต้องไปดูคลิปโค้ชนะตั้งแต่วันที่1ถึงวันนี้นะแล้วโค้ชการันตีว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปค่ะ1 ถึง 3 เดือนนี้แล้วแต่คุณค่ะว่าคุณจะแอคชั่นได้เร็วหรือช้านะคะแต่โค้ชการันตีว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะคะคุณเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกับคุณอาทิตย์ที่ดูโค้ชหรือเข้ามาเรียนคลาสพิเศษเนี่ยซูเปอร์ VIP กับโค้ชนะคะไม่ใช่คนเดิมค่ะเพราะโค้ชนะคะถอดรหัสตัวเองออกมาทั้งหมดนะคะถอดไมซ์เซ็ตถอดวิธีการแกะรอยตัวเองทั้งหมดนะคะต้องบอกก่อนว่ามันเป็นประสบการณ์ของโค้ชโดยตรงถ้าคุณเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจโค้ชคุณจงมาค่ะจักรวาลกำลังจัดสรรคุณมาให้โค้ชอยู่โอเคไหมคุณจงจีบอกฉันเป็น X-Men รุ่นแรกอย่างแน่นอนสุดยอดนะคะพี่นกบอกค่าเรียนเท่าไหร่เรียนออนไลน์ใช่ค่ะเรียนออนไลน์ค่ะเรียนออนไลน์นะหลังจากจบคลาสแล้วนะคะเราอาจจะมีโอกาสมามีตติ้งกันเพราะว่าแต่ละคนอยู่บางคนมีต่างประเทศด้วยนะอยากเรียน personal coaching กับโค้ชสิตาค่ะฟังแล้วเข้าใจง่ายบางคนไปเรียนคอร์สกับชาวต่างชาตินะคะแล้วเขาบอกว่าไม่เก็ตมากแต่พอมาฟังโค้ชเข้าใจหลายอินบ็อกซ์เป็นร้อยอินบ็อกซ์นะคะที่เข้ามาขอบคุณว่าโค้ชทำไมโค้ชพูดภาษาเข้าใจง่ายขนาดนี้นะเมื่อก่อนฟังเยอะแต่ไม่ค่อยเข้าใจแต่พอฟังโค้ชเก็ตเลยค่ะเก็ตเลยค่ะคุณที่ฟังอยู่ก็เป็นคนนั้นแหละค่ะที่มาบอกโค้ชนะหลายคนหลายคนมากๆนะคะและสิ่งที่โค้ชจะบอกคุณในคอร์สนะไอเดียเงินล้านนะคะด้วยการใช้กฎจักรวาลดึงดูดมันยิ่งกว่านี้อีกอะนะมันยิ่งกว่านี้นะโค้ชเป็นคนปล่อยพลัง 300% แต่ในเหล่า X-Men นะคะโค้ชจะปล่อยสัก500เลยโอเคไหมโอเคไหมนะคะค่าเรียนเท่าไหร่เดี๋ยวโค้ชประกาศนะกำลังคิดอยู่นะคะว่าประมาณอะไรยังไงเพราะว่าเดี๋ยวโค้ชกำลังรวบรวมเนื้อหานะคะให้มันครบถ้วนอย่างที่โค้ชบอกแค่คุณได้นะคะการโปรโมทเพจโดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินนะโดยที่คุณไม่ต้องเสียค่าโฆษณาให้กับ Facebook แบบเปล่าๆปี้ๆแค่นี้คุณก็คุ้มแล้วนะเฉพาะอันนี้นะโค้ชจะบอกคุณหมดเลยว่าคุณต้องคลิกยังไงทำตรงไหนแล้วคุณจะโดนกลุ่มเป้าหมายยังไงแค่นี้นะเฉพาะค่าเรียนอันเนี้ยโค้ชก็ไปเรียนมาหลายแล้วนะการลงทุนตัวเนี้ยแต่โค้ชจะบอกคุณนะในเหล่า X-Men ฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวค่ะคลิปคุณออกไปนะคะเป็นที่รู้จักแน่นอนนะคะคุณจะเป็นดาวดวงใหม่นะคะจะเป็นแสงสว่างดวงใหม่ของประเทศไทยอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวราคาโค้ชมาประกาศนะคะพี่เจนนี่บอกอยากเรียนด้วยจังนะคะข้อแม้เลยอย่าลืมนะคะที่รักค่ะเพราะว่าเนื้อหามันต่อเนื่องกันนะคะเนื้อหามันต่อเนื่องกันคุณโบนัสบอกดูดคอร์สนี้ค่ะโค้ชยกมืคุณชังจิราใช่ไหมคะถ้าอ่านผิดขออภัยนะลูกศิษย์รักครูรุ้งคนสวยเหมือนครูเลยเก่งขอบคุณมากค่ะ ใช่แล้วนะคะครูรุ้งเป็นแม่คนที่2นะคะถ้าไม่มีครูรุ้งไม่มีโค้ชสิตาค่ะครูรุ้งคลอดสิตาน้อยคนนี้ออกมาค่ะแล้วสิตาน้อยคนนี้ก็แผงฤทธิ์ค่ะสิตาน้อยคนนี้ซนนะคะแล้วก็เสียวด้วยนะที่สำคัญบอกหมดเลย บอกหมดเลยนะคะจนต้องออกคอร์สนะคะที่นะต้องการผู้ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆนะคุณจงลงทุนค่ะให้กับตัวคุณนะคะโค้ชก็เรียนนะคะเพิ่มพลังของอาจารย์บัณฑิตอีกนะคะพลังพระเจ้าในตัวคุณนะคะแล้วก็โค้ชก็ลงซูเปอร์ VIP นะคะภาษาคนโปรดของจักรวาลของครูรุ้งด้วยนะโค้ชไม่หยุดที่จะเรียนรู้แค่นี้แน่นอนนะคะทุกเทคนิคทุกวิชาที่โค้ชได้มาโค้ชจะกลั่นกรองมาเป็นแบบฉบับของโค้ชและบอกต่อคุณให้คุณได้เก็ตและลงมือทำแบบใจถึงใจเลยนะคะดูคอร์สนี้ค่ะค่าคอร์สค่ะดูสวยงามมากๆขอบคุณมากค่ะผมลงด้วยแน่นอนคุณรุธบอกนะคะน่ารักที่สุดเลยพวกคุณน่ารักจริงๆ
จะเป็นคนรวยรุ่นแรกนะเยี่ยมมากนะคะเพิ่งเปิดมาเจอวันนี้เองจะได้เรียนไหมคะนี่นะคะคุณเรียนทันหมดเลยนะมันอยู่ที่คุณนะคะไม่ใช่คุณเปิดไปดูแล้วดูเฉยๆคุณดูแล้วไปซึมกับเนื้อหาซึมซับเนื้อหาและดูดแบบ 300%โค้ดฟังครูรุ้งครั้งแรกนะคะก็รับเรื่องราวดีๆตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะคะถ้าคุณเปิดใจคุณจะได้อะไรใหม่ๆมากมายคุณจะได้ความสุขกลับไปในข้อหนึ่งเลยที่คุณจะได้ใครต่อใครเขาตามหาความสุขมามากมายค่ะแต่เพียงแค่คุณดูคลิปของโค้ดนะในวันที่1โค้ดย้ำเลยว่ามันโคตรสำคัญเลยนะคุณดูวันที่1คุณก็เบาตัวแล้วคุณก็พร้อมที่จะเปิดรับอะไรดีๆแล้วนะคะหลายคนร้องไห้กับคลิปวันที่1นะคะเขาไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจค่ะแต่เขาร้องไห้เพราะเขาซาบซึ้งใจค่ะอยากรู้ว่าเป็นยังไงคุณจงย้อนไปดูคลิปวันที่1ของโค้ชสิตานะคะโค้ชปล่อยพลัง300%ทุกคลิปโอเคไหมเป็นคุณบ้าพลังค่ะเพราะว่าโค้ชปล่อย300คุณน่ะจะได้รับได้เยอะๆไงโอเคไหมรักพวกคุณทุกคนรักพวกคุณทุกคนขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามอย่าลืมนะคะเดี๋ยวใกล้จะปิดรับแล้วนะสำหรับคอร์สการกุศลนะคะเท่าไหร่เท่านั้นนะคะแล้วโค้ดก็บริจาคเพิ่มส่วนตัวให้กับแม่ชีอีกนะ 10,000 บาทนะคะให้กับครอบครัวพวกเราทุกคนเลยครอบครัวสโตนพอฟูมของโค้ดด้วยแล้วก็ครอบครัวเสกเงินล้านด้วยความสุขและสนุกบายโค้ชสิตานะคะอนุโมทนาบุญร่วมกันโอเคไหมโอเคไหมจบพอดีเลยค่ะพี่อ้อมค่ะพี่สมพิษสวัสดีค่ะคอร์สพิเศษใช่ไหมคะคอร์สพิเศษเดี๋ยวโค้ชจะแจ้งอีกทีนึงนะคะเร็วๆนี้นะคะต้องหลังจากโค้ชจบคอร์สการกุศลก่อนนะ5วันนะคะวันที่24นี้เริ่มคอร์สการกุศลวันแรกนะคะ Action to Well ลงได้ในเพจนี้เลยค่ะพี่สมพิษค่ะบริจาคที่ไหนคะบริจาคนะคะติดต่อโค้ชนะคะทำโปรดิวเซอร์เอง ตอบเองทุกสิ่งทุกอย่างเองคุณอย่าลืมนะเมื่อ2 เดือนที่แล้วเป็นเจ้าสีตาเจ้าสีตาหงอยเหงาเจ้าสีตามีเงิน20แต่วันนี้นะคะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะแล้วโค้ชเปิดเพจมา20 กว่าวันทุกอย่างโค้ชทำเองนะคะแต่อีกไม่นานค่ะคุณตอนนี้โค้ชต้องมองหาเลขาแล้วก็โค้ชต้องมาช่วยโค้ชแล้วค่ะใจร่มๆนะคะโค้ชตอบทุกคนยังมีอีกหลายอินบ็อกซ์ที่ค้างอยู่แล้วโค้ชยังไม่ได้ไปตอบโค้ชแอดคุณโค้ชทุกอย่างโค้ชทำเองหมดนะฉะนั้นเวลาใครคุยก็คือคุณเนี่ยคุยกับโค้ชเลยนะคะทำทุกอย่างด้วยหัวใจค่ะแล้วคุณก็รับรู้ได้ว่าโค้ชรักพวกคุณค่ะใครที่เข้ามาวันนี้รักโค้ชทุกคนแหละค่ะเพราะโค้ชก็รักคุณโอเคไหมรักค่ะรักหมดด้วยได้ค่ะพี่หมอนค่ะโอเคนะสมควรแก่เวลานะคะส่งคุณนะคะไปสู่อ้อมกอดนะของจักรวาลที่อบอุ่นนะป๊าของโค้ชเองนะคะคือจักรวาลนะคะจงรักจักรวาลค่ะและเชื่อในพลังงานที่คุณมองไม่เห็นแต่มันมีจริงค่ะเชื่อในกฎของจักรวาลค่ะถ้าชีวิตคุณไม่รู้จะเชื่ออะไรแล้วค่ะคุณเชื่อโค้ชเถอะค่ะเพราะโค้ชจะพาคุณนะไปสู่แสงสว่างแน่นอนคุณหมดเคราะห์กรรมแล้วค่ะที่คุณได้มาเจอโค้ชเนี่ยนะเอาอย่างนี้กันเลยนะโอเคไหมโอเคมาโอเคส่งคุณนะคะส่งคุณนะสวัสดีค่ะคุณปิวดีคุณอาริสโอเคเพิ่งเข้ามาเลยนะโค้ชกำลังจะจบแล้วนะคะดูย้อนหลังนะพี่จูรักพี่จูเช่นกันค่ะไม่มีโอกาสไปเจอพี่จูเลยนะคะของสต็อกไม่พอขายเลยนะสโตนเพอร์ฟูมใครอยากเป็นครอบครัวเดียวกับโค้ชนะคะก็มาร่วมงานได้นะนะเขาบอกว่าการเป็นนักขายที่ยอดเยี่ยมนะคะมันจะไปสู่การตลาดที่ยิ่งใหญ่ฉะนั้นเนี่ยจงรักการขายด้วยนะเพราะบางคนก็ขายแรงแลกเงินถูกไหมคุณจงเก่งการขายว่าง่ายๆเหอะเก่งการขายมันซะทุกด้านนะบางคนขายเวลาบางคนขายไอเดียขายมันซะทุกอย่างเลยค่ะคุณอย่าอายที่จะขายค่ะเชื่อโค้ดเห็นไหมโค้ดก็ขายวิชาให้คุณเนี่ย แต่อันนี้ฟรีหัวใจล้วนๆเอาใจมาแลกอย่างเดียว21 วันรักคุณทุกคนนะส่งคุณนะคะไปสู่อ้อมกอดของจักรวาลอันอบอุ่นเหลือเฟือค่ะยิ่งให้ยิ่งได้นะคะยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมียิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีคุณจงเป็นแสงสว่างนะคะที่ผุดขึ้นมาให้ประเทศไทยสว่างน่าอยู่มีแต่คนดีมีแต่คนคิดบวกและร่วมกันเป็นนะคะพลังให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นมหาอำนาจโค้ชเชื่อค่ะว่าก่อนที่โค้ชจะจากไปจากโลกนี้นะประเทศไทยได้เป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่นะพร้อมด้วยพลังบวกแผ่ซ่านไปทั่วโลกแน่นอนโค้ชเอามาเป็นจุดยืนตรงนี้อีกคนนะคะปักธงนะร่วมกับครูรุ้งและอาจารย์มดิษฐ์นะคะ
แล้วก็มั่นใจเหลือเกินค่ะว่าลูกศิษย์ของโค้ชทุกคนนะคะก็จะเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกันเราจะไม่ปล่อยมือกันค่ะเราจะสนับสนุนกันเราคือลมใต้ปีกค่ะรักนะรักนะอย่าลืมขอบคุณตัวเองนะคะตั้งโปรแกรมในสิ่งที่คุณอยากเป็นเห็นภาพไปด้วยรู้สึกไปด้วยตั้งเป้าหมายพูดไปยิ้มไปสัมผัสภาษากายโค้ชบอกทุกเทคนิคคุณไปหมดแล้วทำนะเหลือแค่ทำถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆจงลงมือทำโค้ชแบ่งปันคุณแบบง่ายดายแล้วคุณเอาไปลงมือทำได้เลย Love you มหาอำนาจแห่งบุญเยี่ยมมากค่ะพี่มิลดาขอบคุณนะคะขอบคุณคุณอริศนะคุณอริศนะขอบคุณน้องคองนะคะขอบคุณคุณอุจุงขอบคุณพี่สมพิษค่ะฟังครั้งแรกมันแล้วค่ะโค้ช พี่จันจิรานะคะพี่จันจิราหรือเปล่านะคะคุณวิลาวันพี่วิลาวันบอกว่ายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีเยี่ยมมากรักนะคะรักนะคะพี่นันทพัฒน์ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีใช่ฟังไปเลยค่ะยิ่งทำคุณยิ่งได้ค่ะสิ่งที่คุณปรารถนาจะมาแบบสปูตสมาร์ทค่ะเมื่อคุณทำค่ะไม่ใช่ฟังอย่างเดียวค่ะแล้วเมื่อคุณให้แบ่งปันคุณจะยิ่งได้ค่ะนั่นแหละคือ Key to Success ของโค้ชนะคะขอบคุณน้องก๊อฟนะลูกขอบคุณน้องอ้อมนะลูกนะขอบคุณน้องโบนะคะขอบคุณพี่รุธด้วยนะคะขอบคุณพี่อ้อมนะคะขอบคุณน้องโบนัสคุณโบนัสคุณโบนัสเรารุ่นเดียวกันใช่ไหมขอบคุณใครอีกคะเพียบเลยนะพี่วิราวันนะโอเคพี่หมอนคุณจุ๊บจิ๊บนะคะพี่ตาต้าจากมาเลเซียนะคะน้องค้องนะจ๊ะยิ้มด้วยนะเรารักกันเสริมสวยน้องปูนขอบคุณนะคะน้องกิฟต์ด้วยนะคะน้องกิฟต์นะหน้าเด็กโค้ชเรียกน้องไว้ก่อนเลย Divergent Media บจก.สวัสดีค่ะรักนะย้อนดูนะคะวันที่1สำคัญนะคะดูไล่มานะคุณจุ๊บจิ๊บพี่เจนนี่นะคะมิตรแท้ประกันภัยน้องโบซีโอภาคใต้ทุกคนเลยรักนะโค้ชรักคุณค่ะแล้วโค้ชก็จะอยู่ตรงนี้นะคะคุณมะเหมียวด้วยนะคุณเหมียวอีใช่ไหม ถ้าเรียกผิดขออภัยนะคะน้องเบียร์ด้วยนะคะซีโอภาคอีสานของโค้ชเองนะรักพวกคุณทุกคนแล้วโค้ชก็รู้ว่าคุณก็รักโค้ชนะคะมีแต่ปรารถนาดีให้ค่ะมีแต่หัวใจอันบริสุทธิ์ที่มอบให้คุณค่ะใจถึงใจค่ะยิ่งกว่าช่อง7อีกนะโค้ชเนี่ย บายได้แล้ว Love you ย้อนดูนะยิ้มอย่าลืมบอกรักคนข้างๆนะครอบครัวลูกของใช้เงินในกระเป๋าก่อนนอนนะคะรักนะนี่บอกรักเส้นผมด้วยเห็นไหมบอกรักรอยยิ้มเราด้วยรอยยิ้มเรานี่มีเสน่ห์จริงๆรักค่ะโค้ชไปแล้วนะเห็นไหมโค้ชยิ้มด้วยตาด้วยฝึกยิ้มด้วยตาด้วยค่ะอย่ายิ้มแล้วตาแข็งยิ้มด้วยสายตาของคุณด้วยค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจใช่ไหมเห็นไหมโค้ชยิ้มทั้งลูกตาเลย ขอบคุณคุณนกด้วยค่ะพี่สมพิษด้วยค่ะฝันดีค่ะบ๊ายบาย